กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของชีพจรคนเมืองนะครับทาง Bangkok TV และที่สำคัญตอนนี้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะรับชมรายการชีพจรคนเมืองนะครับนอกเหนือจากทาง Bangkok TV แล้วก็ยังสามารถที่จะรับชมผ่านทาง MCOT Network นะครับจานดำช่องที่ 25นะครับแล้วก็จานเหลืองนะครับของ DTV ก็สามารถที่จะรับชมรายการนี้ได้นะครับวันนี้ผมกับทีมงานมาที่กระทรวงสาธารณสุขมาที่สำนักโรคติดต่ออุบัติใหม่นะครับ2 เบรกที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสได้คุยกับอาจารย์หมอรุ่งเรืองกิจผาตินะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้อำนวยการของสำนักโรคติดต่ออุบัติใหม่แล้วก็ยังเป็นโฆษกของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับก็ได้ความรู้ความเข้าใจกันเยอะทีเดียวนะครับแต่เท่าที่ฟังจากอาจารย์หมอย้ำเนี่ยก็คือว่าถ้าเราป้องกันเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องสุขอนามัยมันก็จะป้องกันได้กี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์หมอ 60-70% เลยใช่ไหมสำหรับเรื่องมือเท้าปากเนี่ยฮะต้องบอกว่าเกือบ 100%เกือบ 100%อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำคัญที่สุดนะครับครับตั้งแต่ทัศนคติความรู้นะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือถ้าไม่ปฏิบัติไม่มีประโยชน์เลยคือรู้แต่ไม่ปฏิบัติก็ช่วยอะไรไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์หมอปฏิบัตินะครับครับอาจารย์หมอ B5 ก็ดี C4 ก็ดีที่อาจารย์หมอว่าอาจจะมีสายพันธุ์อื่นเยอะแยะเนี่ยฮะมันสายพันธุ์ไหนที่มันน่ากลัวที่สุดสายพันธุ์ไหนที่มันอ่อนที่สุดเบาที่สุดหรือมันเท่ากันอาจารย์หมอต้องเรียนว่านะครับข้อมูลทางการแพทย์จนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น C4 นี่เหมือนระเบิดเลยครับชื่อเหมือนระเบิดอาจารย์หมอ B5 หรืออะไรนี่ก็ตามปัจจุบันเนี่ยผู้เชี่ยวชาญบอกว่าพวกนี้เนี่ยเขาไว้แค่ติดตามทางการระบาดเองเป็นเส้นทางการเดินของเชื้ออย่าไปสนใจมันจะได้รู้ว่า B5 เนี่ยคือพูดถึง B5 ปั๊บเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงใช่ไหมแค่นั้นเองเขาติดตามเส้นทางการเดินของเชื้อบอกว่าอย่าไปสนใจเลยนะครับอย่าไปคิดเลยว่าอะไรก็เหมือนกับกลุ่มตระกูลของมันใช่ไหมอาจารย์บอกว่ากลุ่มตระกูลอยู่ตรงนี้มันมาจากตรงนี้แหละเชื้อนี่C4 มันอยู่เขมรนะ B5 มันอยู่ประเทศไทยC5 มันอยู่จีนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่บอกอย่าไปสนใจเลยว่าอะไรมันรุนแรงกว่าอะไรแต่ของไทยนี่คือสายพันธุ์ไหนอาจารย์ตอนนี้ประเทศไทยที่เราพบอยู่เนี่ยเป็น B5 ถ้าถามว่า C4 เคยเจอในประเทศไทยไหมเคยนะเคยเจอเหมือนกันใช่ไหมเคยเจอนะครับไม่ใช่ว่า C4 มาจากเขมรC4 ประเทศไทยก็เคยเจอหมอยังพูดเล่นๆเลยนะจริงๆเขมรเขาจะบอกว่า C4 เนี่ยมาจากไทยนะฮะแล้วคุณมาตั้งด่านอะไรขวางประเทศเราไม่ให้มาจริงๆเนี่ยที่ระบาดเดี๋ยวอาจจะมาจากไทยก็ได้ก็ยังมาตั้งด่านไม่ให้กลับจริงๆต้องตั้งด่านประเทศไทยนะคือความจริงก็ตั้งด่านไม่ให้จากฝั่งกัมพูชาเข้ามาแต่ความจริงแล้วมันกลายเป็นตั้งด่านไม่ให้ฝั่งจากฝั่งไทยกลับไปกัมพูชาหลายปีก่อนเขาเจอ C4 ที่ประเทศเรานะครับแต่จริงๆอย่าไปสนใจเลยนะครับเพราะว่าต้องเรียนว่าข้อมูลจากที่ประชุมคณะผู้เชี่ยวชาญนะครับจนถึงปัจจุบันไม่ได้บ่งบอกนะครับแต่ว่าเราก็คงต้องติดตามต่อไปเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเหมือนที่หมอเรียนแล้วนะครับว่าจะรุนแรงหรือไม่รุนแรงมันยังมีปัจจัยอื่นเข้ามาอีกปัจจัยอื่นเช่นผู้ป่วยตัวผู้ป่วยเองเนี่ยลักษณะตัวเขาเองเป็นยังไงเช่นภาวะขาดสารอาหารตัวเขาเนี่ยสุขลักษณะเป็นอย่างไรนะครับแข็งแรงไม่แข็งแรงยังไงแข็งแรงไม่แข็งแรงนะครับโรคประจำตัวรวมถึงว่าเขาเข้าถึงสถานพยาบาลบางทีกว่าจะไปหาหมอแล้วเจอระบบโรงพยาบาลเป็นอย่างไรอย่างเราเทียบกัมพูชากับประเทศไทยจะต่างกันชัดเจนนะระบบการแพทย์นี่ต่างกันชัดเจนกว่าเขาจะเข้าถึงการรักษาระบบการรักษาอีกการได้ยาที่ต่างกันการได้ระบบการแพทย์ที่ต่างกันต่างกันชัดเจนนะครับอย่างเมื่อวานเพิ่งประชุมกับแพทย์ 4-5 ประเทศข้อมูลการรักษานี่ต่างกันชัดเจนนะครับประเทศอัตราการป่วยตายของแต่ละประเทศก็ต่างกันของประเทศเราเนี่ยต่ำกว่าเขามากประเทศไหนที่เยอะที่สุดอาจารย์หมอที่ยังดำรงอยู่ในปีนี้ฮะกัมพูชานี่สูงที่สุดนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือเราประเทศไทยก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดให้มีอัตราการป่วยตายรวมทั้งอัตราการระบาดเนี่ยให้มันต่ำน้อยที่สุดนะครับอาจารย์หมอช่วงที่เราทำหน้าที่ในการรณรงค์เผยแพร่ให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปเกี่ยวกับมือเท้าปากเนี่ยช่วงนั้นไม่ได้ช่วงนั้นแหละช่วงนี้แหละคือก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็ดีสำนักโรคติดต่ออุบัติใหม่ก็ดีหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดีโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักไหมอาจารย์หมอฮะก็ต้องโดนบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับคือมันอยู่ที่เราสร้างความเข้าใจด้วยนะฮะคือเราก็สร้างความเข้าใจอย่างเช่นว่าตัวเลขผู้ป่วยเนี่ยเราทำตามข้อเท็จจริงนะฮะจาก
ยิ่งมีข่าวไปมากตัวเลขการรายงานก็ต้องมากขึ้น ถูกต้อง เพราะว่า ครับ คนไข้เข้าสู่ระบบมากขึ้น คนไข้มาโรงพยาบาลมากขึ้นจากแต่เดิมเนี่ยถ้าปีไหนไม่เป็นข่าวเนี่ย ครับ อาจารย์ครับคนไข้เขาก็ไปซื้อยาทานเอง ไปหาหมอตามคลินิก ครับ คนไข้ไม่มาโรงพยาบาลเพราะว่าพอเป็นมือเท้าปากเขาก็ไปหาหมอตามคลินิก ระบบคลินิกจะไม่มีการรายงานเข้าสู่ระบบรายงาน ครับ แต่พอตอนนี้เนี่ยเราบอกว่าให้คนไข้พอเขากลัวเนี่ยฮะก็เห็นลูกมีตุ่มขึ้นที่มือที่เท้า ครับ ไปโรงพยาบาลเลย ครับ พอไปโรงพยาบาลตัวเลขก็เข้าสู่ระบบโรงพยาบาลตัวเลขก็ มั ยิ่ น ง ก็เลยเท่าตัวเลขสูง ตัวเลข ก็อย่างที่อาจารย์หมอว่าปีนี้มันอาจจะมีข่าวคราวเรื่องนี้เยอะมากคนก็เลยตื่นตระหนกกันพอส และ ม ยิ่ ค ง วร มีข่าว ครับ ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยคนยิ่งตื่นกลัวกัน ครับ แต่ผมว่าดีนะฮะมันทำให้ระบบตื่นตัว ครับ แล้วการป้องกันโรคในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ป้องกันได้แต่มือเท้าปาก ครับ แต่ผมอยากจะให้มาตรการต่างๆเนี่ยอย่าเหมือนไฟไม่ฟาง ครับ คือมาตรการดีๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียน เกิดขึ้นในสถานที่ต่างๆเนี่ยอยากให้คงอยู่นะครับ ครับ อยากเห็นคนไทยเนี่ยมีระเบียบวินัย ครับอย่าไปหย่อนยานอย่าไปปลอบปราแล้วเลยอาจารย์หมอมันมีวัคซีนหรือมันมีวิธีการหยอดป้องกันตั้งแต่ต้นอะไรได้ไห คื ม อ อาจารย์หมอ โรคมือเท้าปากเนี่ยยังไม่มีวัคซีนนะ ยังไม่มีฮะ ครับแล้วก็ถามว่าถ้ามีวัคซีนขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราต้องมองเรื่องความคุ้มค่าด้วย ต้องเรียนนะอาจารย์ว่าความคุ้มค่าวัคซีนเนี่ยอย่าไปคิดว่าวัคซีนเนี่ยเป็นยาวิเศษ ครับ นะครับความคุ้มค่าของวัคซีนโดสหนึ่งอาจจะหลายร้อยบาท แต่พฤติกรรมสุขภาพที่ดีเนี่ย ครับ คุ้มค่ากว่านะอาจารย์ พฤติกรรมเรื่องการล้างมือหมอรักษาคนไข้เนี่ยเด็กไม่สบายมาพบหมอปีหนึ่ง12 ครั้ง ครับ หมอสอนเรื่องล้างมือบอกสอนเด็กว่าล้างมืออย่าเอามือเข้าปากเข้าจมูก ครับ เด็กที่เคยมาหาหมอ12 ครั้ง ปีหนึ่งเหลือมาหาหมอไม่ถึง2 ครั้ง แค่ล้างมือกับอย่าเอามือเข้าปากเข้าจมูกนะครับ สอนล้างมืออย่างถูกต้อง สอนว่าถ้าเกิดจะเอามือเข้าปากเข้าจมูกทุกครั้งขอให้ล้างมือ ครับคนก็เห็นผลเลยอาจารย์หมอจากปีหนึ่ง12 ครั้งก็เหลือแค่ปีละ2 ครับอาจารย์ สอง ต้อง ครั้ง เรียนว่า ครับ คนไทยเนี่ยถ้าไปเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยคนไทยไม่ค่อยเคารพเรื่องระเบียบวินัย ครับ แล้วก็ไม่ค่อยเคารพเรื่องหน้าที่ ครับ ไม่ค่อยเคารพเรื่องกฎกติกามารยาท ครับ สบายอย่างเดียวนะครับ ครับ ผมถึงบอกว่าถ้าเราสอนเด็กไทยเนี่ยให้รู้เรื่องหน้าที่รู้เรื่องกฎกติกามารยาทมันจะมีประโยชน์มาก ครับครับสอนเด็กสอน ผู้ใหญ่ด้วย ผู้ใหญ่ด้วยนะฮะ ครับ ผู้ใหญ่เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวเชื่อมที่สำคัญนะครับที่ไปถึงเด็กนะฮะ คือเราต้องยอมรับเรื่องพวกนี้นะฮะ ครับ พอเวลาเราดำเนินมาตรการอะไรลงไปเนี่ยเราอยากให้ประเทศเราเจริญไหมล่ะฮะ ครับก็ทุกคนก็อยากให้เจริญนะอาจารย์หมอฮะ มันก็ต้องทำกันจริงๆ ครับ อาจารย์ ทำจริงๆ แล้วก็อย่าไปหย่อนยานอย่าไปหยุดง่ายๆครับคือก็รณรงค์ไปทั้งปีนะฮะมันจะมีอะไรไม่มีอะไรก็ต้องเคร่งในการเรื่องการดูแล เรา สุขอนา ทำใน มัย สิ่งที่ถูกต้องเนี่ย ครับ มันก็ต้องเจ็บปวดกันบ้าง แต่ ครับ เราต้องกล้าทำนะฮะอาจาร ครับ ย์ถ้าเรากล้าทำเนี่ยเราเป็นคนยุคใหม่อะ ครับ เราก็ต้องกล้าทำมาตรการต่างๆ ที่ทำอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยเราไม่มีการปิดบังข้อมูลถูกไหมครับ ครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่กล้าทำเนี่ยไม่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เราอยากเห็นประเทศไทยเราดีขึ้นหรือเจริญขึ้นไหมล่ะ ครับ มาตรการทางสุขภาพก็เหมือนกัน เราก็ต้องกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ครับทำแล้วผมว่ามันเกิดผลในเชิงบวกมากกว่าเชิงลบตลอดนะอาจารย์นะฮะ เราสู้มาเราก็ภูมิใจนะฮะที่ ครับ เรารักษาชีวิตคนไว้ได้ รักษาชีวิตเด็ก ๆ ไว้ได้ หรือถ้าเป็นฝั่งกัมพูชาก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเกิดขึ้นเหมือนกัน ถ้า นะ เราปิดบังข้อมูล เราทำเรื่องนี้เฉยๆนะครับ แล้วถ้าอาจารย์เห็นเด็กเราเสียชีวิต 40-50 คน อาจารย์จะรู้สึกยังไงครับ วันนี้นี่ขนาดเป็นเด็กจากฝั่งกัมพูชาเรายังมีความรู้สึกว่า คือไม่ว่าจะเป็นเด็กจากประเทศไหนก็ตามชีวิตของเขาก็มีค่าหมดอาจารย์หมอ ครั ฮะ บ แล้วเกิดขึ้นแล้วมียอดคนตาย 40 50 60 ขนาดนี้ก็ผมก็จะว่าคนที่ได้รับทราบข้อมูลเหล่านี้ก็คงจะเสียความรู้สึกเสียใจอะพูดง่ายๆถึงแม้จะเป็นเด็กกัมพูชาก็ตาม แต่ว่าเขาไม่ควรที่จะต้องเสียชีวิตขนาดนี้ อาจารย์หมอนี่ก็คือเรื่องมือเท้าปากถามอาจารย์หมอนี่หนึ่งช่วงท้ายเนี่ยโรคอุบัติใหม่เนี่ยในปัจจุบันนอกจากมือเท้าปากมันมีอะไรอย่างเรื่องกระต่ายบ้านเนี่ยมันเป็นโรคอุบัติใหม่นะอาจารย์หมอฮะ จริงๆมันก็เป็นโรคก็คือพิษสุนัขบ้านะฮะ ครับ คือจริงๆไม่อยากจะให้อยู่ไปติดในนิยามว่าโรคอุบัติใหม่หรือไม่ใช่โรคอุบัติใหม่นะฮะก็เป็นโรคติดเชื้ออย่างหนึ่งอะนะฮะ ครับ ก็คือโรคพิษสุนัขบ้าก็เรียนอาจารย์ตรงๆก็คือโรคพิษสุนัขบ้า ครับมันเคยมีปรากฏไหมอาจารย์หมอเรื่อง เพราะโรคพิษสุนัขบ้าเป็นเรื่องธรรมดา ไม่หมายถึงว่ากรณีไม่ไปเจอในกระต่ายคือเราได้รับทราบข้อมูลมาแต่ไหนแต่ไรมันจะมีในสุนัขเป็นหลักใช่ไหมอาจารย์หมอฮะแล้วก็จะมีในแมวบางส่วน แต่ว่าปีนี้มันไปเจอในกระต่ายเนี่ยคนก็เลยว่าเอ๊ะตกลงมันไป
ไปเกิดในกระต่ายมันจะแพร่โรคนี้ได้ด้วยหรือเปล่าโรคเกี่ยวข้องกับเรื่องพิษสุนัขบ้าเนี่ยอาจารย์หมอฮะคือพบในกระต่ายเนี่ยเป็นเรื่องที่พบได้นะครับเชื้อพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันเจอในสัตว์ประเภทอื่นก็ได้เจอในหนูก็ได้ครับเจอในกระรอกกระแตกระต่ายเจอในวัวในควายก็เจอได้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่เราคงต้องหาสาเหตุว่ากระต่ายตัวนี้เนี่ยมันติดมาได้อย่างไรอันนี้ต้องรอขั้นตอนการสอบสวนโรคนะอาจารย์คงต้องรอที่ขั้นตอนการสอบสวนโรคตอนนี้คนส่วนใหญ่จะไปตื่นตระหนกว่ามันเป็นสายพันธุ์ใหม่คงไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่นะไม่ใช่อาจารย์ก็เป็นเชื้อพิษสุนัขบ้านะครับจริงๆมันก็คือเชื้อเลบีเชื้อพิษสุนัขบ้าอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้เขาส่งตรวจที่สถานสวภาผลก็ออกมายืนยันแล้วว่าเป็นเชื้อพิษสุนัขบ้านะครับคงต้องรอว่าผลสอบสวนก็คงออกมาว่าตัวนี้มันถูกกัดมาจากอะไรนะครับก็ต้องดูว่าประวัติกระต่ายตัวนี้เนี่ยเขาวิ่งออกมานอกกรงหรือเปล่าถ้าอยู่ในกรงก็ต้องดูว่ามีหนูวิ่งเข้าไปกัดมันหรือเปล่านะครับก็เป็นไปได้เป็นเรื่องธรรมดาครับเลบี้นี่มันจะเจอเฉพาะในกระต่ายว่าอาจารย์หมอหรือว่าใช่ครับในเลบี้เจอในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะทั้งสุนัขทั้งแมวทั้งอะไรก็มากัดคนก็ติดคนนะอ๋อเหรอครับคนก็ต้องระวังนะอาจารย์หมอช่วงนี้ก็เริ่มมีข่าวคราวเพราะว่าเรื่องอาการของพิษสุนัขบ้าในช่วงนี้ก็ดูจะเป็นเรื่องที่หลายคนก็กำลังต้องให้ความสนใจอยู่นะฮะเพราะว่าในกรุงเทพมหานครทางผู้บริหารกรุงเทพมหานครก็มักจะเตือนเป็นระยะเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะฮะเห็นว่าก่อนหน้านี้เราจะไประวังจากสุนัขไประวังจากแมวแต่ว่าไม่ได้ระวังจากกระต่ายแต่ว่าตอนหลังกลายเป็นซื้อกระต่ายมาก็ต้องระวังใช่ไหมอาจารย์หมอครับเอาละฮะนี่ก็คือเรื่องราวดีๆฮะที่เราได้ประโยชน์ได้สาระจากที่เรามาคุยกับทางโฆษกนะครับของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขแล้วท่านก็ยังเป็นผู้อำนวยการสำนักโรคติดต่ออุบัติใหม่ทำไมตั้งชื่อสำนักโรคติดต่ออุบัติใหม่อาจารย์เห็นบอกว่ามันอย่างนี้อาจารย์ว่ามันจะมีหลายโรคนะคือมันก็จะมีเชื้อใหม่ๆนะอีโบลาเวสไนล์ยังมีโรคตั้งหลายโรคที่มันยังไม่เกิดขึ้นในบ้านเราพวกนี้มาถึงหรือยังอาจารย์หมอพวกอีโบลานี่ยังไม่มาถึงอีโบลาอยู่ในแอฟริกายังอยู่ในแอฟริกาเวสไนล์ยังมีชื่อแปลกๆเยอะนะแต่ชื่ออาจารย์พูดมานี่มันเกิดอยู่แล้วในบ้านเรายังมีชื่อที่อาจารย์ไม่รู้จักอีกเยอะฮะแค่วันพวกนี้ธรรมดาแล้วเพราะมีชื่อพวกนี้ก็แน่นอนว่าสำนักนี้ต้องคอยศึกษาดูแลใช่ไหมคือเราทำแผนยุทธศาสตร์ชาติเพื่อรองรับแล้วก็รองรับอีกหลายชื่ออาจารย์มีเป็นร้อยพันชื่อเลยอีกเยอะครับแต่เราก็ได้แต่คาดหวังนะว่าเราคงไม่มีโอกาสมาคุยอาจารย์หมอรุ่งเรืองเกี่ยวกับโรคหรือเชื้อต่างๆเหล่านี้ฮะเราได้แต่หวังว่ามันจะไม่มาถึงบ้านเรานะครับนี่ก็คือสาระดีๆนะครับที่ได้นะครับวันนี้เราได้เยอะแยะเลยนะครับทั้งในส่วนของมือเท้าปากนะครับรวมไปจนกระทั่งถึงอาจารย์หมอแถมท้ายเมื่อสักครู่นี้นะครับเรื่องพิษสุนัขบ้าซึ่งตอนนี้ก็ไปเจอในกระต่ายนะครับอาจารย์หมอบอกว่าเป็นเชื้อสายพันธุ์เลบี้ใช่ไหมอาจารย์หมอเลบี้ฮะสายพันธุ์ก็สายพันธุ์ที่เราเจออยู่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องปกติฮะคือไม่ใช่เชื้อใหม่นะฮะอาจารย์ไม่ได้มาจากไหนนะครับนี่ก็คือสาระดีๆที่เราได้จากอาจารย์หมอรุ่งเรืองกิจภาตินะครับวันนี้ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักโรคติดต่ออุบัติใหม่แล้วก็เป็นโฆษกของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์หมอนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับรายการดีๆอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะนำเสนอเรื่องราวหรือว่าจะแนะนำนะครับติติงรายการเข้ามาหรือว่ามีประเด็นสำคัญที่อยากให้รายการชีพจรคนเมืองไปนำเสนอก็สามารถติดต่อกับเราได้ครับหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เว็บไซต์จะปรากฏบนหน้าจอทีวีของท่านผู้ชมนะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมจะจักรมงษาและอาจารย์หมอรุ่งเรืองกิจภาติครับลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ